ระดับการวัดของข้อมูลหรือ Level of Measurement เป็นมาตรการวัดของระดับการวัดตัวแปรซึ่งเป็นการจัดเรียงลำดับของตัวแปรโดยสามารถแบ่งระดับในการวัดได้เป็น4ระดับดังนี้ระดับที่1มาตรานามบัญญัติหรือ Nominal Scale ระดับที่2มาตราจัดลำดับหรือมาตราอันดับหรือ Ordinal Scale ระดับที่3มาตราอันตรภาคชั้นหรือมาตราช่วงหรือ Interval Scale ระดับที่4มาตราอัตราส่วนหรือ Ratio Scale ระดับการวัดของข้อมูลจะเริ่มจากระดับที่1ซึ่งเป็นข้อมูลที่หยาบที่สุดไปถึงระดับที่4ซึ่งเป็นข้อมูลที่ละเอียดที่สุดซึ่งข้อมูลในแต่ละระดับมีรายละเอียดดังจะกล่าวต่อไปนี้ระดับการวัดข้อมูลหรือ Level of Measurement เป็นเรื่องจำเป็นที่นักสถิติจะต้องเข้าใจเพื่อนำไปสู่การเลือกใช้สถิติที่เหมาะสมกับข้อมูลระดับที่1มาตรานามบัญญัติหรือ Nominal Scale ลักษณะเด่นของมาตรานี้คือเป็นตัวแปรที่ถูกจัดเป็นกลุ่มๆในเชิงคุณลักษณะโดยตัวแปรที่จัดนี้ไม่สามารถที่จะจัดลำดับก่อนหลังได้หรือบอกระยะห่างของข้อมูลได้เช่นตัวแปรเรื่องเพศแบ่งได้เป็น2กลุ่มคือเพศชายและเพศหญิงตัวแปรศาสนาที่นับถืออาจจะแบ่งเป็นพุทธคริสต์อิสลามเป็นต้นค่ะระดับ2มาตราจัดลำดับหรือมาตราอันดับหรือ Ordinal Scale ลักษณะของมาตรานี้จะมีลักษณะคล้ายกับมาตรานามบัญญัติคือสามารถจัดเป็นกลุ่มๆได้และไม่สามารถบอกระยะห่างระหว่างกลุ่มได้เช่นเดียวกับมาตรานามบัญญัติแต่แตกต่างกันคือมาตราจัดลำดับสามารถจัดลำดับของตัวแปรก่อนหลังได้เช่นตัวแปรวุฒิการศึกษาอาจแบ่งได้เป็น3ระดับคือมัธยมศึกษาปริญญาตรีและสูงกว่าปริญญาตรีและสามารถจัดลำดับก่อนหลังได้ว่าผู้ที่เรียนในระดับปริญญาตรีจะต้องผ่านการศึกษาในระดับมัธยมศึกษามาก่อนหรือตัวแปรระดับความพึงพอใจอาจแปลค่าได้เป็นมากที่สุดมากปานกลางน้อยเป็นต้นค่ะระดับ3มาตราอันตรภาคหรือมาตราช่วงหรือที่เรียกว่า Interval Scale คุณลักษณะของมาตรานี้สามารถแบ่งตัวแปรออกเป็นกลุ่มๆได้จัดลำดับก่อนหลังของตัวแปรได้อีกทั้งมีระยะห่างของช่วงการวัดที่เท่าๆกันและที่สำคัญที่สุดของมาตรานี้คือมาตรานี้เป็นมาตราวัดที่ไม่มีศูนย์แท้หรือ no absolute zero นั่นหมายความว่าศูนย์ของมาตรานี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแต่เป็นศูนย์ที่เกิดจากการสมมุติขึ้นมาตราอันตรภาคชั้นทางการศึกษาเช่นคะแนนสอบผลคะแนนสอบวิชาสถิติของนายกหากพบว่าได้0นั่นไม่ได้หมายความว่านายกไม่ได้มีความรู้เรื่องสถิติแต่อาจเป็นเพราะการสอบในครั้งนั้นอาจวัดได้ไม่ตรงกับสิ่งที่นายกรู้ก็ได้ค่ะระดับ4มาตราอัตราส่วนหรือเรียกว่า Ratio Scale มาตรานี้เป็นมาตราที่มีลักษณะเหมือนมาตราอันตรภาคทุกประการแต่สิ่งที่แตกต่างกันในมาตรานี้คือมาตรการวัดมีศูนย์แท้นั่นหมายความว่าผลที่ได้จากการวัดในมาตรานี้หากเท่ากับ0แสดงว่าไม่มีสิ่งนั้นอย่างแท้จริงเช่นตัวแปรน้ำหนักหรือส่วนสูงหากวัดได้เท่ากับ0แสดงว่าไม่มีทั้งน้ำหนักและไม่มีส่วนสูงค่ะนอกจากนี้ยังสามารถจัดแบ่งหมวดหมู่ของระดับการวัดได้เป็นอีก2ลักษณะคือข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องหรือ discrete data เป็นข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มมาตรานามบัญญัติและมาตราจัดลำดับและข้อมูลแบบต่อเนื่องหรือ continuous data สำหรับข้อมูลในกลุ่มนี้คือข้อมูลที่อยู่ในมาตราการวัดอันตรภาคชั้นและมาตราอัตราส่วนข้อมูลระดับที่สูงกว่าจะสามารถแปลงระดับการวัดเป็นระดับที่ต่ำกว่าได้แต่ข้อมูลระดับที่ต่ำกว่าจะแปลงระดับการวัดเป็นระดับที่สูงกว่าไม่ได้
ความจำเป็นที่ต้องเข้าใจเรื่องการจำแนกระดับของข้อมูลเนื่องจากระดับการวัดของข้อมูลจะมีผลต่อการเลือกวิธีการทางสถิติที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปตัวอย่างของการปรับลดระดับข้อมูลแบบต่อเนื่องหรือ continuous data ที่อยู่ในมาตรการวัดอันตรภาคชั้นหรือ interval scale มาเป็นการวัดที่ระดับต่ำกว่าในกลุ่มมาตรานามบัญญัติหรือ nominal scale ได้แก่คะแนนการสอบของนักเรียนซึ่งมีคะแนนเต็ม100มีนักเรียนได้คะแนน40 50 60 70 80และ85คะแนนสามารถนำคะแนนชุดนี้มาจัดกลุ่มเป็นการวัดระดับนามบัญญัติได้เช่นจัดกลุ่มเป็นผ่านกับไม่ผ่านซึ่งข้อมูลชุดนี้เป็นคะแนนที่เป็นการวัดระดับอันตรภาคชั้นหากสามารถนำมาหาค่าเฉลี่ยของคะแนนทั้ง6คนได้แต่หากอยู่ในกลุ่มมาตรานามบัญญัติก็จะนำมาหาค่าเฉลี่ยไม่ได้จึงต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลโดยการแสดงความถี่หรือร้อยละว่าผ่านหรือไม่ผ่านจำนวนเท่าไรคิดเป็นร้อยละเท่าไรเป็นต้นดังนั้นนักวิจัยจึงต้องวางแผนในการเก็บรวบรวมข้อมูลให้สอดคล้องกับสถิติที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลให้ถูกต้อง